There was a famous football coach in the United States. มีโค้ชอเมริกันฟุตบอลที่โด่งดังคนหนึ่งในอเมริกา American football. นะครับก็คือเป็นอเมริกันฟุตบอลนะครับไม่ใช่ฟุตบอลแบบบ้านเรา He was one of the best. นะครับเป็นหนึ่งในโค้ชที่ดีที่สุด And his players were the best. นะครับแล้วก็ผู้เล่นของเขาก็ล้วนตัวท็อปทั้งนั้นเลย They won many championships. ได้รับรางวัลได้รับแชมป์หลายรายการมาก But every year when his players would show up to begin their season, แต่ทุกๆปีนะครับเมื่อตัวผู้เล่นเนี่ยมาพร้อมหน้ากันเพื่อที่จะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ these professional players sat and listened to their coach tell them this thing. บรรดาผู้เล่นมืออาชีพต่างๆเหล่านี้ก็จะต้องมานั่งฟังนะครับโค้ชวินส์เนี่ยพูดกับเขา He said, gentlemen, เขาบอกว่าทุกท่าน this is a football. สิ่งนี้เรียกว่าฟุตบอล Wait a minute, they've been playing football all their life. เดี๋ยวพวกนี้คือมืออาชีพเล่นบอลมาตลอดชีวิต Since they were little boys. นะครับแล้วเขาก็เล่นมาเยอะมาก Now they were among the best football players in all of the United States. ที่รวมตัวกันนี่คือระดับตัวท็อปของวงการทั้งนั้นเลย Why would he say this is a football? ทำไมโค้ชถึงต้องมาบอกว่านี่คือลูกบอล I'll tell you in a minute. นะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง There also was a basketball coach. แล้วก็มีโค้ชบาสเกตบอลอีกคนหนึ่ง He taught at one of the best universities for basketball. แล้วก็สอนในทีมมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดแห่งหนึ่ง Many of his players went on to be the very best basketball players in all the United States. แล้วก็คนที่จบจากที่นี่ไปแต่ละคนนะครับคือเป็นระดับตัวท็อปในวงการบาสเกตบอลที่อเมริกา So when these outstanding basketball players would show up at the university, แล้วเวลาพวกผู้เล่นที่เก่งกาจเหล่านี้มาโผล่หน้าปรากฏตัวขึ้นที่มหาวิทยาลัยของเขา in the very first session he would say, ในชั่วโมงแรกที่เจอกันเขาจะบอกว่า Gentlemen, the first thing I want to do เอาละนักกีฬาทุกคนสิ่งแรกที่อยากให้ทุกคนทำ is to show you how to put on your socks. เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มต้นจากการสอนใส่ถุงเท้าก่อนนะ That sounds crazy, doesn't it? ฟังดูเป็นไงฮะ Everyone, since they were a little child, has put on their socks. นะครับคือเราแต่ละคนก็สวมใส่ถุงเท้าตั้งแต่เด็กถูกไหมฮะ They know how to put on ทุก socks. คนใส่ถุงเท้าเป็นอยู่แล้ว But Coach Wooden would say, let me tell you why I want to instruct you on how to put on your socks. แต่ว่าโค้ชบูเดนก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะบอกให้ว่าทำไมต้องมาสอนใส่ถุงเท้ากันอีกรอบ He would show them how to smooth out the socks over the toes. แล้วเขาจะบอกว่าเนี่ยจะทำยังไงนะที่ให้ถุงเท้าเนี่ยมันเรียบ And how to make sure there were no wrinkles around the heel of the foot. ใส่ยังไงที่ถุงเท้าเนี่ยมันจะไม่เกิดรอยย่นตรงบริเวณส้นเท้า He said, gentlemen, if you don't get this right, แล้วเขาบอกว่าทุกคนถ้าเราไม่ทำสิ่งนี้ถูกต้อง you're going to get blisters and sores on your feet. เท้าเราเนี่ยมันจะบวมมันจะเจ็บได้ง่าย And you will not be able to play. จนถึงจุดที่เราไม่สามารถเล่นต่อได้ It will keep you from being your best. และมันจะทำให้เราไม่สามารถเล่นได้อย่างดีที่สุด So I want to start at the very beginning and show you how to put on your socks. เพราะฉะนั้นก็จะพากลับมาเริ่มต้นใหม่โดยการสอนใส่ถุงเท้ากันเลย Why would Coach Lombardi say, this is a football? ทำไมโค้ชคนแรกจะต้องบอกว่านี่คือลูกบอล He wanted to let the people know we're starting at the very basics of the sport. เขาต้องการให้ทุกคนรู้ว่าเราจะต้องย้อนกลับมาสู่เรื่องพื้นฐานในการเล่นกีฬา So ladies and gentlemen, เพราะฉะนั้นพี่น้องทุกคนครับ this is a camera. นี่คือกล้อง We're going to talk today about the basics of camera framing and even sequencing of camera shots. วันนี้เราจะพูดกันเลยนะครับเรื่องของการจัดเฟรมกล้องนะครับแล้วก็ลำดับภาพในการถ่ายกล้องของเรา All right. Brian, that is a football. นะครับไบรอันนั่นคือฟุตบอลนะครับ But don't put on my socks. นะครับแต่ห้ามเอาถุงเท้าผมไปใส่ Okay, we want to talk about some of the very basic things เราจะพูดถึงเรื่องพื้นฐานครับ because some of you, how many of you operate cameras? ใครบ้างที่คุณเป็นคนที่ดูแลกล้องของคริสตจักรหรือภารกิจของคุณ For your church service maybe? นะครับอาจจะเป็นคนดูแลกล้องวิดีโอในรอบนมัสการของเรา By the way, even if you shoot things for you or your family on your iPhone,
this still helps. นะครับหลักการตรงนี้นะครับแม้กระทั่งเราเอากล้อง iPhone มือถือของเราเนี่ยไปถ่ายรูปโดยถ่ายรูปครอบครัวหลักการเดียวกันเหมือนกัน So we're going to talk about the various kinds of shots that you would use. เราจะพูดถึงการถ่ายเป็นช็อตรูปแบบต่างๆที่เราจะใช้ An extreme wide shot. อันแรกเรียกว่าเป็น wide shot นะครับคือมุมกว้างไม่กว้างแบบกว้างมากด้วย The people a little bitty in the shot. นะครับคนตัวเล็กนิดเดียวครับในพวกนี้ You see the whole scene of what's going on. เราเห็นบรรยากาศภาพทั้งหมดสิ่งที่เกิดขึ้น Many times a shot like this is called an establishing shot. นะช็อตนี้นะครับมีศัพท์เทคนิคอันนี้เรียกว่า establishing shot คือช็อตเรียกว่าช็อตตั้งต้น The purpose of the establishing shot or the wide shot is to give you an image of everything that you're going to be looking at. จุดประสงค์ก็คือว่าเป็นการให้ภาพรวมของทุกอย่างที่เรากำลังดูอยู่ Now, it would not be very interesting if you stayed on a shot like this for very long. แต่ว่ามันจะไม่มีอะไรน่าสนใจเลยถ้าเราแช่อยู่ในช็อตกว้างแบบนี้ครับเป็นเวลานาน The great value of television is in close-up shots. ๆเพราะว่าคุณค่านะครับของรายการทีวีหรือสื่อทีวีเนี่ยคือช็อต close up But the people at home need to have the whole scene established for them so they understand what the whole room looks like. แต่ว่าคนที่รับชมอยู่ที่บ้านเขาเองก็อยากจะมีส่วนร่วมและเข้าใจด้วยว่าบรรยากาศทั้งหมดในภาพรวมนี้มันเป็นยังไง And the extreme wide shot helps them understand that. เพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของช็อตมุมกว้างแบบกว้างมากเนี่ยฮะจะช่วยให้คนสามารถมีส่วนร่วมในบรรยากาศตรงนั้นได้ Now this is an illustration of a wide shot. ต่อมานะครับเป็น wide shot มุมกว้าง The image of interest is a little bit closer. นะเป็นภาพกว้างอยู่แต่ว่าใกล้เข้ามา You see a lot in the picture, but it's a wide shot, but they're a little bit closer than on that extreme shot. เราก็ยังเห็นบรรยากาศนะครับที่กว้างอยู่แต่ว่ามีรายละเอียดมากขึ้น And this again shows much of what's taking place in the church or in the scene. เช่นเดียวกันนะครับมุมแบบนี้ก็ช่วยให้คนเห็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นในคริสตจักรในฉากนั้น But it gets the viewer a little bit closer to the subject. แต่ว่าใกล้เข้ามามากขึ้นกับวัตถุที่เราต้องการเน้น We have something that's called a full shot. และเรามีอย่างนี้เรียกว่า full shot นะครับ Basically, your main interest fills the whole picture. full shot ก็คือว่าอะไรที่มันเป็นศูนย์กลางความสนใจเนี่ยเต็มภาพนั้นเลย In this image, the horse. เช่นภาพนี้นะครับจุดสนใจคือม้า His head is at the top. นะครับหัวอยู่ข้างบน His feet are at the bottom. ขาอยู่ข้างล่าง He fills the whole scene. นะม้าตัวเดียวเต็มเฟรมเลย So it is a full shot. นะอันนั้นเรียกว่า full shot นะครับ Again, it moves the viewer closer to the subject. ซึ่งทำให้ผู้ชมเนี่ยได้รู้สึกเข้าใกล้วัตถุหรือบุคคลนั้นมากขึ้น But do you see what the horse is doing? เราเห็นว่าม้ากำลังทำอะไร Can you imagine the action that would be taking place? เรานึกถึงภาพท่าทางกริยาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ The full shot allows you to see the action taking place by that object. นะครับ full shot เนี่ยสามารถทำให้เราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับวัตถุหรือบุคคลนั้นได้อย่างชัดเจน We'll show you some illustrations later of a church, but think about your pastor. แต่ไม่ได้มีตัวอย่างมากขึ้นในภาพของคริสตจักรแต่ว่าให้เราลองคิดถึงเช่นศิษยาภิบาลของเรา Or about the worship leader. หรือผู้นำนมัสการ And they're moving around. นะครับเขาก็อาจจะเคลื่อนไปเคลื่อนมา And you want the people at home to see that they're moving around. แล้วเราก็อยากให้คนที่บ้านเนี่ยได้เห็นว่าเขากำลังเดินไปเดินมา Maybe they're illustrating with their hands. บางทีอาจจะมีการออกท่าออกทางใช้มือ And you want them to see those illustrations. เราก็อยากให้ผู้ชมเนี่ยได้เห็นท่าทางการแสดงออก The full shot allows you to see the action, much like that horse. นะ It's ฟูล all ช็อต in the เนี่ย action. ทำให้เราสามารถเห็นท่าทางการแสดงออกได้ชัดเจน The next is a medium shot. อันต่อไปเรียกว่า medium shot ครับเป็นมุมกลาง The beautiful little girl, we don't see her feet. ๆนะครับเด็กเล็กๆคนนี้เห็นไหมฮะเราไม่ได้เห็นขาเขาทั้งหมด We don't see the top of her hands. เราก็ไม่ได้เห็นปลายมือของเขาข้างบน But you can see the expression on her face, can't you? แต่ก็ยังเห็นการแสดงออกทางสีหน้า We're now a little closer. นะใกล้เข้ามาอีก And our brain fills in the rest of the picture. แล้วสมองเราเนี่ยมันจะเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปเองในภาพนี้ Our brain reminds us she has legs. นะครับสมองมันจะบอกเองว่าเด็กผู้หญิงคนนี้มีขานะ And she has fingers. นะครับเธอมีนิ้วด้วย So we don't go, look, oh, that poor girl has no legs and คนที่ fingers. มองว่าพี่บอกโอ้สงสารเด็กคนนี้จังเลยขาขาด
we understand that they're cut off by the edge of the frame. เราเข้าใจครับว่าเฟรมกล้องเนี่ยมันตัดมือตัดขาเขาออกไป But again, the medium shot gets us much closer to the image so we can see expressions. แต่ว่ามันก็จะใกล้กับบุคคลหรือวัตถุนั้นเข้าไปอีกเพื่อได้เห็นการแสดงออกทางสีหน้า All right, next would be a close-up. ต่อไปครับคือ close up Now, by the way, all of these shots can vary a little bit. There's nothing exact about this. คือในทางปฏิบัตินะครับมันไม่ได้เป๊ะๆอย่างนี้หรอกมันอาจจะมีความหลากหลายไปได้อีก These are guidelines for you to use. อันนี้เป็นแค่แนวทางสำหรับพวกเรา The close-up might come from the chest up. นะ close up นะครับอาจจะถ่ายตั้งแต่บริเวณแถวหน้าอกขึ้นมา But generally speaking, it is a close shot of the subject. โดยทั่วไปก็คือเป็นการถ่ายมุมเจาะนะครับใกล้ชิดกับวัตถุหรือบุคคลนั้น When you are talking to someone, what do you look at the most? What do you look at the most? เวลาเราคุยกับคนบางคนเนี่ยถามว่าเรามองอะไรในตัวเขามากที่สุด The eyes, เรามอง right? ตาถูกไหมครับ The eyes are what communicate. ตาคือสิ่งที่ใช้ในการสื่อ Yes, สาร the mouth is moving, but นะตาก็ขยับ it is the face and the eyes in particular that you want to see. เราดูสีหน้าเราดูดวงตาของเขาในการสื่อสารของเขา And we're going to talk about the placement of the eyes in that frame in a minute. แล้วเดี๋ยวเราจะพูดถึงด้วยว่าในเฟรมเนี่ยดวงตาควรจะอยู่จุดไหนของภาพ But the focus of the viewer should be on the person's eyes. แต่ว่าสิ่งที่ผู้คนนั้นสนใจดูคือดวงตาของเขา So the close-up allows you to do that. เพราะฉะนั้นนะครับการถ่ายแบบ close up จะช่วยให้คนได้มีประสบการณ์แบบนี้ Now you can have some other shots, like for instance the extreme close-up. แล้วก็มีเข้าใกล้ครับคือ close up แบบมากๆ extreme เลย I will tell you this is rarely used in a worship service. บอกได้เลยว่าอันนี้เป็นช็อตที่เราใช้น้อยมากครับในรายการนมัสการของเรา There might be an occasion for it. อาจจะมีบางโอกาสเท่านั้น But you would likely not do a shot of that of the pastor. แต่ว่าแน่นอนเราจะไม่ทำอย่างนี้กับศิษยาภิบาลของเรานะฮะ First of all, most pastors move around too much. นะเหตุผลแรกนะครับสบเนี่ยชอบขยับเยอะ It's hard to keep them framed in the image. เพราะฉะนั้นเนี่ยพอทำนี้จะทำให้สบเนี่ยอยู่ในกรอบอยู่ในเฟรมเนี่ยมันยากมาก But let's say the pastor is interviewing someone. สมมุติยกตัวอย่างสบกำลังสัมภาษณ์คนบางคน And they have a very touching testimony. แล้วเขามีคำพยานที่แบบซาบซึ้งมาก And maybe as they speak, a tear begins to fall ข down ณะ their ที่พูด cheek. ไปนะครับน้ำตาก็เริ่มจะไหลออกมา Because they're telling something very, very personal to เพราะว่า them. บางอย่างที่พูดออกมามันเป็นเรื่องแบบส่วนตัวสำคัญมาก That might be a wonderful time to get a very extreme close-up. นั่นเป็นช่วงเวลาที่เยี่ยมมากที่เราจะเจาะลึกลงไปใกล้มาก And it would telegraph to the viewer the emotion of that person as ๆ แล้วมันจะ they สื่อสารอารมณ์ความรู้สึกให้กับคนที่ดูอยู่ Generally speaking, you will not use an extreme close-up in most worship experiences. โดยทั่วไปนะครับในรายการนมัสการปกติเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้มุมแบบ extreme close up แบบนี้ But when you do and when it's right, it's powerful. แต่ถ้าเกิดเราทำถูกที่ถูกเวลานะครับมันทรงพลังมาก In fact, shots like this and some of the other shots that are not your normal ones are best when they're used rarely. นะคือพวกช็อตต่างๆที่มันไม่ปกติพวกนี้มันจะดีมากๆถ้าเราใช้น้อยๆ For instance, if you had an extreme close-up all the time in your ยกตัวอย่าง service, นะครับ AR ก็ close up ใกล้ชิดขนาดนี้ตลอดเวลาเลย then when it came time to look at someone and their emotions, พอมาถึงเวลาจะมาเจาะน้ำตาต่างๆพวกนี้ฮะ that shot would not have near the impact. นะมันไม่ค่อยมีพลัง You would have already used it several times. เพราะว่ามันใช้บ่อยเกินไป We sometimes joke in productions that you know what a mirrored ball is. นะครับคือเวลาทีมโปรดักชันนะฮะเรารู้จักไอ้ลูกบอลกระจกหมุนๆไหมฮะ Sometimes at discos they would have a mirrored ball and they put lights on it, you know. นะภาษาไทยเรียกลูกบอลดิสโก้ฮะ And if you do that one time in a production, boy, it could be dramatic. นะถ้าเกิดนานๆใช้ทีในการผลิตรายการของเราโอ้โหมันสร้างบรรยากาศดีมาก If you do it over and over, it's not special. ทำแล้วทำอีกทำไปเรื่อยๆมันไม่พิเศษแล้ว And after a while, say, here comes the mirrored ball หลัง again. จากนั้นก็บอกเอาอีกแล้วเหรอ It doesn't have the impact that it could have. มันก็ไม่ส่งพลังอะไรต่อไป Same is true for the extreme. เช่นเดียวกันครับกับการถ่ายแบบ extreme shot แบบนี้ So let's look at some other shots that you might use also in this. แล้วมันมีช็อตแบบไหนอีกที่เราสามารถทำได้
One would be a two shot. นะสิ่งหนึ่งเรียกว่า two shot นะฮะขอทับศัพท์ What a clever name for this shot. นะฮะเป็นชื่อที่ฉลาดมากสำหรับช็อตแบบนี้ One person, two people. ก็คือมี2 คน So it's a two shot. เป็นช็อตที่มี2 คน I'm not sure all of us in television are always real creative. นะฮะบางครั้งคนที่ทำงานทีวีก็ไม่ได้มีความครีเอทอะไรมากนะฮะ But it does tell you what the shot is. แต่ว่าชื่อยังไงก็ว่ากันตามนั้นเลยฮะ And again, a two shot would be similar to a close up. มันคล้ายๆกับช็อต close up นั่นแหละ But would incorporate two people. แต่ว่าแทนที่เป็นคนเดียวก็เป็น2 คน And if they were standing up, it would likely be a little wider than you would on a normal close up. นะแล้วเวลาเขายืนขึ้นเนี่ยมันก็จะต้องมีเฟรมที่มันกว้างขึ้นกว่าคนเดียว Here's another shot. We อีก call it อันหนึ่ง over the shoulder shot. นะคือช็อตข้ามไหล่นะฮะ over the shoulder Again, very creative title. เหมือนกันนะครับชื่อโอ้โหครีเอทมาก But very descriptive. แต่ว่าอธิบายได้ชัดเจน It's the shot over the shoulder of one person to the next one. คือการถ่ายข้ามไหล่คนหนึ่งไปยังอีกคนหนึ่ง You see this many times in films or in television productions in a studio, a drama. ตลอดเวลานะครับในรายการทีวีในสตูดิโอในรายการต่างๆ And it's very good to get a perspective of the people looking at each other as they talk. เพราะฉะนั้นมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าคนเนี่ยกำลังมองซึ่งกันและกันอยู่ขณะที่พูดคุย And of course, similar to a close-up. แล้วก็คล้ายๆกับช็อต close up. But it gives you a little bit of the person that they're talking to, and it helps set the scene for why they're looking that direction and why they're responding. มันให้ความรู้สึกของการที่เรามองไปในทิศทางที่คนกำลังพูดอยู่และเกิดความรู้สึกของการกำลังพูดคุยกันอยู่ Here's a shot that's called a choker อีก shot. อันนึงนะครับที่ทับศัพท์ว่าช็อตโชเกอร์ I don't like the name of that shot. ซึ่งผมไม่ชอบชื่อนี้ But ladies, some people will wear a ribbon around their neck, and I think it's called a choker. Is that right? นะคือโชเกอร์เนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับเหมือนเป็นสร้อยหรือเป็นอะไรสักอย่างที่มันแบบเอาไว้รัดคอนะครับ So that's kind of where it comes from. It's basically a shot that is very tight. It could be called an extreme close-up. นะคือมันคล้ายๆกับช็อตแบบ extreme close up นะครับแต่ว่าถ่ายจากคอขึ้นมา But it's just a really tight shot, but it includes much of the face. นะคือจะเน้นบริเวณใบหน้าเป็นหลัก Again, it shows emotion of the subject. เช่นเดียวกันครับเอาไว้สื่อสารอารมณ์ And would be used probably briefly when it is used, not for a minute, but short segments. แล้วเราจะใช้แค่สั้นๆไม่ได้แช่ยาวเป็นนาที Now this shot's going to look similar to the one we just looked at. แล้วก็อันนี้ก็คล้ายๆกับที่เราดูเมื่อสักครู่นี้ We call it a reverse shot. อันนี้เรียกว่า reverse shot นะครับ It's basically หลัง two over-the-shoulder shots. ก็คือช็อตที่ถ่ายข้ามไหล่นะครับ2 อัน But one is the reverse of the other. นะแต่ว่าถ่ายสวนกันไปกันมาระหว่าง2 ฝั่ง And so one person's talking to the person on the left. คนหนึ่งคนซ้ายพูดให้กับคนขวา And a shot that might follow would be that person now still on the left is now seen better over the shoulder of the person that's talking ก็ to ตา them. สลับกลับมาไม่ได้เปลี่ยนฝั่งนะครับแต่ว่าถ่ายให้เห็นมุมหน้าของเขาชัดเจนขึ้น There's some rules about doing shots like that. เวลาการถ่ายช็อตแบบนี้ครับก็มีกฎอยู่บ้าง I wish I had a board where I can draw on it, but ถ้ามีกระดานจะวาดให้ดู you basically want to keep the cameras on the same side of a line that would run between the two people. Can we illustrate, you think? เราจะต้องให้กล้องนะครับมันอยู่เป็นเส้นเดียวกันนะครับที่มันสามารถวิ่งไปมาได้ระหว่างคน2 คนนั้นที่คุยอยู่ Let me see if I can explain it in sports terms. อธิบายเป็นภาษากีฬานิดหนึ่ง You're doing a telecast of a football, soccer game. สมมุติเรากำลังถ่ายรายการฟุตบอล The cameras are on one side of the field. นะกล้องก็อยู่ฝั่งหนึ่งของสนาม The ball is moving this way. ลูกบอลก็กำลังโยนไปด้านหนึ่ง If you had a camera on the other side of the field and took that shot, สมมุติเรามีกล้องที่อีกฝั่งหนึ่งของสนามแล้วเราถ่ายออกมา for the viewer, the ball would be going the other way. นะมันจะกลายเป็นว่าลูกบอลกิ้งไปทางนึงแต่พอเปลี่ยนกล้องปุ๊บลูกบอลโยนกลับไปอีกฝั่งหนึ่ง And so because of that, it's confusing to the person เพราะฉะนั้น watching. เนี่ยคนดูจะสับสนครับ So if Brian and I เพราะฉะนั้นสมมติผมกับไบรอัน we're in an interview setup เรากำลังอยู่ในภาพของการสัม and we ภาษณ์กัน wanted to do these reverse แล้วเรา shots, อยากจะใช้ช็อตรีเวิร์ส one camera would be here
จะอยู่ฝั่งนี้ that direction นะผมถ่ายไปหาคุณไบรอัน but if there were a line drawn between us you would not put a camera on the other side of us แต่ว่าแน่นอนเราไม่สามารถวางกล้องไว้อีกฝั่งหนึ่งของเราได้ the other camera or the second setup would be over there กล้องที่สองจะต้องอยู่ฝั่งโน้น that way as you see in here the people remain where they were to begin with เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็ยังจำภาพตำแหน่งยืนของทั้งสองคนตอนแรกได้ but the angle is reversed นะเพียงแต่ว่ามุมมองนั้นกลับด้านกัน yeah does that make sense นะฟังเข้าใจไหมฮะ okay what you're trying to do is show something but not confuse the viewers เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือว่าเราให้เขาเห็นภาพแต่ไม่สร้างความสับสนในมุมมองให้เขา and so this often happens if you take a single camera in to do an interview with someone นี่เป็นสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นเวลาเราถ่ายสัมภาษณ์โดยใช้กล้องเดียว and if you forget about that rule แล้วเราลืมกฎข้อนี้ไป you get back to edit พอกลับไปอีดิทปุ๊บ and you got problems โอ้เกิดปัญหาละ you've got the people looking different directions and it just กลายเป็นว่าตัดกล้องไปกล้องมาเหมือนกับคนสลับตำแหน่งยืนไป so on those reverse shots เพราะฉะนั้นนะครับ reverse shot very important to keep both cameras on the side of the line สำคัญมากที่กล้องทั้งสองกล้องนะจะต้องอยู่ในเส้นขนาดเดียวกัน all right again some special shots that you might have a high angle shot ต่อมานะครับเป็นมุมสูงครับ high angle what happens when you do that is it makes the subject appear smaller or weaker สิ่งที่ให้ความรู้สึกก็คือว่าวัตถุหรือบุคคลนั้นจะดูเล็กลงหรือว่าจะดูอ่อนแรงลง you're looking down this happens to be a little girl นะครับเช่นมุมนี้นะครับเด็กเล็ก you're looking down and it kind of illustrates her smallness เหมือนกับเป็นการทำให้เห็นว่าเธอนั้นตัวเล็ก it also tends to make people sense that that person's weakerแล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนฝ่ายที่ถูกจับกล้องเนี่ยเป็นฝ่ายที่อ่อนแอ so the high angle coming down for that shot เพราะฉะนั้นมุมสูงที่ถ่ายลงมาในภาพนั้น diminishes the subject นะจะเป็นสิ่งที่เหมือนกับทำให้วัตถุนี้มันปรากฏขึ้น okay you follow along with that you understand that all right so here's kind of the opposite of that แต่ว่าภาพตรงข้ามก็คือ it's the low angle shot คือ looking มุม up เลยครับ low angle and it makes the objects there that are up ทำให้วัตถุเนี่ยอยู่ข้างบน seem bigger and more commanding ดูใหญ่ขึ้นดูมีอำนาจ I'm sure none of you have ever had to go to court for a traffic ticket anyone have to go to court มีใครแบบเคยเจอใบสั่งถึงขั้นไปขึ้นศาลไหมครับ have anybody ever been in a court มีใครเคยขึ้นศาลบ้าง courtroom you're not admitting it are you okay if you were to go into a court with a judge สมมุติเราขึ้นศาลนะครับไปเจอผู้พิพากษา where does the judge sit does he sit below in a little well or does he sit above you ถามว่าผู้พิพากษานั่งตรงไหนครับนั่งอยู่ระดับต่ำกว่าเราหรือว่านั่งอยู่สูงกว่าเรา above สูงกว่าใช่ไหมฮะ so you walk into court เราเดินเข้าศาลไป here's a judge นะผู้พิพากษานั่งอยู่ข้างบน you're looking up at him เราก็ต้องเงยหน้ามองดูเขา he's even a bigger imposing figure because he's up there นะครับดูเป็นคนใหญ่โตมากอยู่ข้างบน he has all the power because he's up there and you're a little bitty figure down here นะเขามีอำนาจมากอยู่ข้างบนนะครับเราตัวเล็กๆอยู่ข้างล่าง these shots kind of represent what our mind does when we see those types of things ช็อตแบบนี้ครับมันจะเหมือนกับทำให้เรานึกถึงภาพบรรยากาศแบบนั้นขึ้นมา so the low angle shot is one that helps make the subject appear bigger stronger more of an authority เพราะฉะนั้นมุมเงยแบบนี้จะทำให้เราสามารถมองเห็นวัตถุหรือบุคคลนั้นเนี่ยดูยิ่งใหญ่ขึ้นดูมีอำนาจบารมีมากขึ้น all right any questions มีคำถามไหมครับ is this basic to you อันนี้เบสิกไหม this is a football นี่คือฟุต these บอล are your socks นี่คือถุงเท้า this is a camera นี่คือกล้องของคุณ these are the shots และนี่คือช็อตที่คุณต้องลุ้น but important to have those in mind rather than just taking shots and not understanding how they work for you แต่มันสำคัญมากที่คุณจะต้องรู้ว่าช็อตต่างๆมันมีเพื่ออะไรจุดประสงค์อะไรเพื่อที่เราจะสามารถถ่ายทอดออกมาได้ all right let's talk about the framing of the shots เอาละครับเรามาพูดถึงเรื่องของการจัดเฟรมในรูปของเรา by the way I kind of like that shot there นะครับผมชอบรูปนี้นะ the way that it's framed in a little bit at an angle นะครับสังเกตว่าภาพนี้เขาจัดเฟรมออกมาเนี่ยมันจะมีมุมของมัน what do you think's going on with that guy เราคิดว่าคนในภาพนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นกับเขา anybody
คิดว่ายังไงบ้างนะ hopeless Hopeless? discouraged He's not happy, is he? ดูไม่มีความสุขใช่ไหมฮะ I know we kind of see his head up there. I mean, his hands on his head. นั่งก้มหน้าเอามือจับหัว But because of the distance of the shot แต่ด้วยระยะของภาพ and the angle, which kind of gives you a sense of unbalanced, มุมที่ให้ความรู้สึกของความไม่ค่อยสมดุล just as I saw that, I thought that's another good illustration of how powerful these shots can be if we use them appropriately. นะคือพอผมเห็นภาพนี้ปุ๊บเนี่ยก็บอกเลยว่านี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับของภาพที่สามารถสื่อได้อย่างทรงพลังเมื่อเราใช้อย่างถูกต้อง There's something called the rule of thirds. มันมีกฎหนึ่งนะครับเรียกว่ากฎของ3 Have you heard of that? นะครับ1 ใน 3เคยได้ยินไหมฮะ If you're involved in art or in photography, sometimes you may have heard of it. ถ้าใครที่ทำงานศิลปะหรืองานด้านภาพถ่ายจะเข้า And ใจ what it is, you divide the screen or your image shot area in thirds. คือการแบ่งภาพของเราทั้งหมดนะครับออกมาเป็นตารางนะครับ3 คูณ 3 So the first horizontal line is 1/3 of the way up in the image area. นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีส่วนที่เป็น1/3ย่อยๆอยู่ And the second one is 2/3 of the นะ way อันแร up. กเรียกว่า1/3 2/3 And then you have your others that also divide it into แล้วก็ thirds. อีกส่วนหนึ่งแล้วก็แนวตั้งก็เช่นกันก็แบ่งเป็น3 And as it says there, you position the important elements along those lines. และกฎก็คือว่าให้เราเอาส่วนที่สำคัญของภาพนั้นเนี่ยไว้บนเส้นต่างๆเหล่านี้ And also, if it's an important thing, you want to put it where they intersect. แล้วถ้าอะไรที่สำคัญมากๆเอาไว้ตรงจุดตัดของเส้น Like that. ยกตัวอย่างนะฮะ So we'll show you in a moment some of that, but when we were talking about close-ups, the rule of thirds is an important thing to remember. ที่ต้องพูดนี้เพราะว่าเช่นเวลาเราถ่ายช็อตอย่างเช่น close up กฎพวกนี้ครับเป็นกฎที่เราต้องใช้ On wide shots or extreme wide shots, it may not apply quite the same way. นะแต่ถ้าเป็นช็อตมุมกว้างนะครับอาจจะไม่ต้องซีเรียสกับกฎนี้มาก Well, so let's see what a picture looks like with the rule of thirds. มาดูตัวอย่างนะครับกฎของ3นี่คืออะไร Look where his eyes are, นะครับเห็นไหมฮะตาของเขาอยู่ตรงไหน right on that line. นะครับอยู่บนเส้นแบ่งตรงนี้ And by the way, look where his head is, the top of it. แล้วดูว่าหัวของเขาอยู่ตรงไหนครับข้างบน That's very appropriate to have some headroom, we call นะครับ it. สังเกตฮะมันจะดีมากที่มันมีพื้นที่เหลือไว้นิดนึงจากศีรษะของเขา Most of the time, if the eyes are on that 2/3 line or that line at the top, บ่อยครั้งนะครับเวลาที่เราจับดวงตาไว้ที่บริเวณเส้นข้างบนนั้น the headroom takes care of itself. นะครับเมื่อเราทำเช่นนี้ปุ๊บเนี่ยบริเวณส่วนหัวข้างบนขึ้นไปเนี่ยมันจะจัดการของมันเองแล้วลงตัว At least most of the time. ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น Okay, here's another one. อีกตัวอย่างหนึ่ง I'm not sure why he's so surprised. นะไม่รู้ว่าเขาทำหน้าประหลาดใจเรื่องอะไร Maybe he didn't know they were drawing lines across his eyes. เขาจะไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะมีเส้นมาขีดทับตาของเขา But again, you look at that, his eyes are along that line. สังเกตไหมฮะตาของเขาอยู่บนเส้น And the area around his head is appropriate for the scene. It looks normal. แล้วก็พื้นที่ที่อยู่เหนือหัวของเขาเนี่ยมันก็ดูเหลือประมาณหนึ่งดูสวยงามกำลังดี So what happens if you don't get the headroom right? แล้วเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเราไม่มีพื้นที่ที่เหลืออยู่บนศีรษะ Well, it ends up looking kind of like that. นะฮะมันก็จะดูไม่ดีแบบนี้ And sometimes if you get the top of their head right on the line, นะแล้วบ่อยครั้งถ้าเกิดเราเอาหัวข้างบนเนี่ยไว้บนเส้น you look at the picture and you kind of want to squat down a little bit. มันก็จะกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าดูไปเหมือนกับจะต้องย่อเข่าดูไป It's kind of like walking down a hallway and the ceiling's too close to your head. นะเหมือนกับเวลาเราเดินเข้าไปในห้องที่เป็นด้านเตี้ยๆแล้วต้องคอยระวังจะ You หัว may ชน not need to duck, but you kind of do it anyway. นะคือมันไม่ได้ต้องทำกันจริงแต่เราเหมือนกับมันมีความรู้สึกแบบนั้นเกิด It ขึ้น just looks awkward. มันจะรู้สึกประหลาด And like yesterday when we were talking about the clear window so that we don't distract the people, เหมือนเมื่อวานนี้ที่เรายกตัวอย่างใช่ไหมครับว่าเราต้องเช็ดหน้าต่างออกเพื่อไม่ให้คนเนี่ยถูกเบี่ยงเบนความสนใจ that could be a momentary distraction for someone. สิ่งนี้อาจจะเบี่ยงเบนความสนใจคนบางคนได้ If that were your pastor speaking a strong word from God, นะบางครั้งศรีพิบาลอาจจะกำลังเทศนานะครับถ้อยคำชัดเจน and the person was distracted by their head being
right up against the frame there. แต่ปรากฏว่าคนดูเนี่ยรู้สึกเสียสมาธิจากการที่หัวของสบเนี่ยถูกตัดออกไปจากเฟรม They might miss what God intended for them to hear. เขาเองก็อาจจะพลาดไปจากสิ่งที่พระเจ้าต้องการพูดกับเขา So you don't want to distract them. เราไม่ต้องการที่จะทำให้คนนั้นเสียสมาธิ There's another thing that we call looking room or lead room. อีกสิ่งหนึ่งนะครับใช้ศัพท์ว่าเป็น looking room นะครับ We want to allow room for the subject to look into. คือเหมือนกับว่ามันมีพื้นที่ให้กับบุคคลที่อยู่ในภาพนั้นเนี่ยสามารถมองออกไปได้ That might have been better if she had turned her head towards that open area. นะครับมันดีขึ้นเมื่อเธอหันหน้ามองออกมาในส่วนที่ I'll show you an illustration of a pastor and it'll look a little เดี๋ยวจะเห็น bit ภาพในบริบทของศิษยาภิบาล But in essence you're trying to draw the right picture for the people at home. สมมุติเราพยายามที่จะวาดภาพนะครับของคนที่บ้าน If someone is in the frame and they're talking in that direction, you want them to have room to talk into that area. สมมุติเป็นภาพเป็นบรรยากาศคนสองคนกำลังคุยกันเนี่ยเมื่อเขาคุยกันเราอยากจะมีพื้นที่นิดหนึ่งให้เสมือนว่าเขากำลังพูดมาสู่บางสิ่งบางอย่าง So what happens if it's the other way? You don't have the right แต่สมมุติถ้า frame. มันไม่มี looking room ที่ดี Okay, so that's not right. นะไม่มีพื้นที่ในการมองที่ดีมันก็จะดูไม่ดี And again, if she had her head turned to the right a little bit, it would be even more of a good illustration. นะครับแล้วถ้าเกิดหัวเธอเนี่ยหันมามากขึ้นนะครับมันจะยิ่งเห็นภาพชัดเลย And as you look at that, your mind is saying, why is all that space behind her? แล้วเราก็จะคิดว่าแล้วไอ้พื้นที่ข้างหลังเธอเนี่ยจะเก็บไว้ทำไม Most of us have seen enough horror movies. We think we know why there's space there. คนที่เคยดูพวกหนังสยองขวัญนะฮะอาจจะพอเข้าใจว่าเก็บพื้นที่ข้างหลังไว้ทำไม Someone is coming in to get her, right? แปลว่าอาจจะมีใครกำลังจะตามมาเซอร์ไพรส์ข้างหลัง Why else would there be all that space there? ทำไมจะเก็บไว้ทำไมลบทิ้งไปซะ So if it's framed wrong, you can distract the people into wondering things that don't make any sense to them in the midst of that worship service. เพราะฉะนั้นการวางเฟรมกล้องผิดพลาดเนี่ยมันสามารถที่จะดึงดูดหรือทำให้คนดูเนี่ยเสียสมาธิไปได้ Now, one of the challenges here is these are all still snapshots. นะความท้าทายคือว่าอันนี้คือภาพนิ่ง Your pastor, you may have him framed properly. He walks this way. บางทีจัดเฟรมมาดีแล้วเขาก็เดินไปทางหนึ่ง And for a moment, he gets into the wrong part of the frame. แล้วอยู่ดีๆเอาตัวเองไปอยู่ผิดจุดในเฟรม I can't believe a pastor would walk into the wrong part of your ไม่น่า frame. เชื่อนะสบเนี่ยเดินไปจุดได้ What does he think he's doing? นะสบไม่รู้เรื่องเลยเหรอทำอะไรอยู่ He doesn't know what you have framed. But he momentarily might be there, and then you catch up with him, and it's okay. นะบางครั้งสบอาจจะเดินไปที่หนึ่งแล้วก็แผนกล้องตามไป So we're not talking about every instant being exactly right. เราไม่ได้บอกว่าทุกอันนะครับมันจะต้องถูกเป๊ะ But we're talking about predominantly as people watch, it's going to be framed แต่ properly. เราบอกว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเมื่อคนมองดูอยู่เนี่ยทุกอย่างมันควรจะอยู่ถูกที่ถูกทางในเฟรมของมัน Similar to that takes place when there is action and it's a leading room. แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับก็คือเป็น action room นะก็คือมีพื้นที่ที่มันกำลังนำเข้าไป It makes more sense for this race car to have something to drive into. เช่นรถแข่งถูกไหมฮะมันยังมีเหลือพื้นที่นิดหนึ่งสำหรับรถที่จะวิ่งเข้าไป So the space there makes sense for the viewer. เพราะฉะนั้นการมีพื้นที่ข้างหน้ารถเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่ Again, if มี you ความสม relate to a สำคัญ sporting event, someone's running down the field, you want to have more space in front of them than behind them. เช่นการถ่ายกีฬาเนี่ยคนกำลังวิ่งไปข้างหน้ามันควรจะเหลือพื้นที่ข้างหน้าให้กับเขาไม่ใช่เหลือพื้นที่อยู่ข้างหลัง Unless someone is coming along behind ยก them เว้นมีคนตามไล่เขาอยู่ that's going to tackle them or get the ball, whatever. นะจะตามมาไล่ตามมาชิงบอลพวกนี้ But that space makes sense. แต่พื้นที่เนี่ยนะครับจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก We're painting pictures and telling stories with the images that we put out. เพราะเรากำลังวาดภาพเรากำลังเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ And we want to do it appropriately. และเราต้องการที่จะทำให้ถูกต้อง Now, what we were talking about and what you were seeing here was what was done for online สิ่งที่เราพูดมานะครับคือสิ่งที่จะทำของสำหรับทั้งออนไลน์ broadcast. หรือแม้กระทั่งการถ่ายทอดการแสดงทั่วไป The goal is to, whatever venue that is ever in or out, to communicate the very best. การเป้าหมายของเราคือทำยังไงที่สื่อสารไปให้ดีที่สุด But it may be a challenge if you have to do both with this one. นะครับแต่ว่ามันถ้าจะเป็นเรื่องท้าทายที่เราจะต้องทำทั้งสองด้านในเวลาเดียวกัน